สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาดูคำศัพท์หนึ่งที่คนไทยใช้บ่อยๆนั่นก็คือคำว่า to hold หรือว่า to carry ในภาษาไทยมีหลายคำนะคะจะใช้คำไหนก็อยู่ที่เราทำท่าอะไรแล้วก็อยู่ที่น้ำหนักของสิ่งของนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่ามีคำไหนบ้างในภาษาไทยแล้วก็ใช้กันยังไงแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าใน Patreon ของ Grace จะให้ตัวอย่างเพิ่มเติมกับคำศัพท์ทุกคำศัพท์ที่ใช้ในวันนี้ลองเข้ามาดูนะคะ Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description คำที่หนึ่งคือคำว่าถือคือการถือไว้ในมือตัวอย่างถือมือถือI'm holding my phone คำว่ามือถือมาจากคำว่ามือ hand กับคำว่าถือ to hold ถือมือถือ I'm holding my phone ช่วยถือหน่อยได้ไหม Can you hold it for me please อย่าถือแบบนั้นสิอย่าถือ Don't hold him like this อย่าถือแบบนั้นถือหนังสือ hold a book ถือกระเป๋า hold a bag ถือกุญแจ hold a key เป็นการถือสิ่งที่เล็กๆถือได้ในมือคำที่สองคือคำว่ายกในภาษาอังกฤษเหมือนกับคำว่า to lift เพราะว่าสิ่งของที่เราอยากจะยกนั้นมันหนักก็เลยไม่เรียกว่าถืออย่างเช่นตัวอย่างยกน้ำหนักเคยยกน้ำหนักไหมคะเหมือนกับ Arnold Schwarzenegger ชอบยกน้ำหนักแล้วก็อาจจะยกโต๊ะเพราะว่าโต๊ะใหญ่ๆเนาะต้องยกโต๊ะหรือว่ายกกล่องช่วยยกเตียงหน่อยได้ไหมคะทำมือถือตกใต้เตียง Can you help me lift the bed because I dropped something under the bed ยกกระเป๋าขึ้นมาวางบนเก้าอี้ lift my bag and put it on the chair คำที่สามคือคำว่าขนคือการ transport things or people คือการย้ายคนหรือสิ่งของออกไปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งตัวอย่างนะคะมาช่วยขนของหน่อยได้ไหมฉันจะย้ายบ้าน Can you come and help me carry transport my things I'm gonna move มีรถปิกอัพไหมคะมาช่วยขนเฟอร์นิเจอร์ไปหน่อยได้ไหม Do you have a pickup truck Can you come and carry the furniture รถขนผลไม้ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ The truck that carries fruits collided with motorbike มาช่วยขนของที่ซื้อจากตลาดเข้าบ้านหน่อยได้ไหมคะ Can you come and help me carry the things that I bought from the market into the house คำที่สี่คือคำว่าอุ้มคือการถือเด็กหรือสัตว์ไว้ในอ้อมแขนไว้ในมือis to hold a child or an animal in your embrace or in your hand ตัวอย่างนะคะ Grace กำลังอุ้มหมาอุ้มแบบนี้หรือว่ากำลังอุ้มหมาแบบนี้ป๊าอุ้ม Dad please hold me please carry me อย่าให้คนแปลกหน้าอุ้มลูกของคุณ Don't let a stranger carry your child คำที่ห้าคือคำว่า bag คือการยกของขึ้นไหล่แบบนี้ลองคิดถึงพระเยซูแบกไม้กางเขนขึ้นไหล่เดินป้าคะหนูช่วยแบกถุงข้าวสารให้ไหมคะ Auntie do you want me to help carry the rice bag เป็นผู้หญิงไม่ควรแบกของหนักๆนะ As a woman you shouldn't carry heavy things คำถัดไปคือคำว่าสะพายนะคะสะพายคือ
การเอาสายสะพายนี่คือสายสะพายมาสะพายที่หลังแบบนี้อาจจะเป็น1ด้านหรือว่า2ด้านแบบนี้ก็ได้ฉันอยากสะพายกระเป๋าเป้ไปเที่ยวทุกที่ I want to carry a bag and go to everywhere อย่าสะพายกระเป๋าแบบนี้นะคะไม่ดีต่อหลัง Don't carry your backpack like this it's not good for your back คำถัดไปคือคำว่าหามจำคำว่าหามส่งโรงพยาบาลไว้นะคะส่วนมากคำว่าหามจะใช้กับคำว่าโรงพยาบาลนักฟุตบอลเจ็บหนักต้องมีคนหามส่งโรงพยาบาล The football player got severely injured and someone has to carry him to the hospital ผู้ป่วยหมดสติถูกหามส่งโรงพยาบาลแล้ว An unconscious patient has been carried to the hospital คำสุดท้ายคือคำว่าหิ้วหิ้วคือการถือของเบาๆด้วยนิ้วตัวอย่างหิ้วถุง Grace กำลังหิ้วถุงด้วยนิ้ว2 นิ้วขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้การบ้านของวันนี้คือเลือกมา3คำจากวิดีโอนี้แล้วก็แต่งประโยคเขียนลงมาในคอมเมนต์นะคะแล้วเกรซจะเข้าไปเช็คขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ